เราก็จะเริ่มปิดครับนะครับแล้วก็จะมีเจ้าที่นะครับมีพี่แบงค์แล้วก็มีพี่ได้นะครับตอนนี้ช่วงรอนะครับก็จะขออนุญาตลงสัก2 ท่านะครับโอเคนะท่าที่2ครับท่าที่2